หรอแล้วอีกคนน่ะอีกคนให้อาหารนกแต่ทำไมตัวเองกินน่ะแย่งนกกินหรือเปล่าไปชิ้นใหญ่ไปไหมลูกเอาชิ้นเล็กๆอย่าติดคอตาย